เพื่อนๆต้องรู้ว่ารถเราไม่ใช่แค่ขอบ18นะเราต้องรู้ไซส์ด้วยว่ารถเราเนี่ยมันเป็นรถเก๋งรถคอมแพครถ SUV หรือรถกระบะยกสูงนะเราจะได้เลือกยางถูกว่าเราเป็นอยู่กลุ่มไหนเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าจริงๆแล้วยางขอบ18เนี่ยไซส์ยางเนี่ยมันต้องดูยังไงบ้างนะครับถ้าเพื่อนๆมาดูซีรีส์ยางคืออย่างหนาเลยพอบอกว่าขอบ18เนี่ยคุณต้องดูก่อนแล้วว่าเฮ้ยคุณเป็นรถประเภทไหนนะแล้วคุณเน้นประเภทไหนนะสวัสดีครับคิมไทยบิดกลับมาอีกครั้งแล้วครับวันนี้คิมจะมาแนะนำยางขอบ18ที่เหมาะสมกับรถของเพื่อนๆทุกๆคนมันเป็นอะไรที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของยางขอบ18นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยางขอบ18เนี่ยมันมีตั้งแต่รถเก๋งที่แบบสายแต่งสายสปอร์ตแล้วก็รถแบบคอมแพคนะครับอย่างรถ Toyota Cross รถ SUV แล้วก็ขึ้นไปอย่างรถ PPV รถกระบะอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วยางขอบ18มันค่อนข้างมีหลายประเภทมากๆสิ่งแรกเลยนะครับที่เพื่อนๆควรจะรู้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ยางขอบ18นะครับต้องรู้ไซส์ยางก่อนนะครับว่าเพื่อนๆใช้ยางไซส์อะไรครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าจริงๆแล้วยางขอบ18เนี่ยไซส์ยางเนี่ยมันต้องดูยังไงบ้างนะครับนี่อย่างตัวอย่างตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับไซส์ยาง235/45 R18 ก็คือหน้ากว้าง235มิลนะครับพูดง่ายๆคือ 23.5 เซนนะครับส่วนแก้มยางซีรีส์ยางนะครับ45นะครับก็คือความหนาตรงนี้45บางไซส์40ก็เล็กลงไป35ก็เล็กลงไปแต่ว่าไอ้45เนี่ยก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ของหน้ายางนะครับของ35ก็คือความหนาของแก้มยางเป็น 45% ของหน้ายางส่วน ZR เนี่ยก็คือความเร็วสูงสุดที่รับได้คือ240กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยางขอบ18บางตัวเนี่ยเป็นยางสปอร์ตมีระบุ ZR ไว้นะครับส่วน18อันนี้คือ18ที่ทุกคนเข้าใจกันนะครับก็คือเรื่องของเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้นะครับ18นิ้วเพราะฉะนั้นเนี่ย18นิ้วจริงๆเนี่ยมันมีหลายประเภทมากแต่อันนี้เป็นสิ่งแรกนะครับที่คิมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า1เลยคือคุณต้องรู้เรื่องของไซส์ยางรถของคุณก่อนว่าไซส์ยางของคุณคืออะไรอย่างที่คิมเกริ่นไปตอนต้นนะครับก็คือยางขอบ18จริงๆเนี่ยมันมีค่อนข้างหลากหลายไซส์มากๆเลยวันนี้คิมก็เลยจะมาแยกประเภทกันนะครับว่าแต่ละประเภทเนี่ยมันมีจุดประสงค์การใช้งานที่แตกต่างกันยังไงบ้างแล้วก็ประเภทยางแต่ละประเภทเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับกลุ่มแรกเลยที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของขอบ18สำหรับยางรถเก๋งผมเชื่อว่ายางขอบ18เนี่ย 75% เนี่ยเป็นยางกลุ่มสปอร์ตครับเช่นยางไซส์อย่าง215/458 225/40/18 225/458 235/458 หรือ 245/40/18 นะครับอย่างยางที่ผมให้ดูตอนต้นนะครับอย่างยางตัวนี้ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆดูเนี่ยมันจะเป็นซีรีส์ต่ำๆแก้มยางต่ำๆนะครับหรือ225/40/18เนี่ยก็ซีรีส์ก็จะต่ำๆนะครับจะไม่ได้เป็นแบบว่าซีรีส์หนาๆเน้นความนุ่มเงียบนะครับยางกลุ่มนี้ขอบ18ส่วนใหญ่ที่ติดรถเก๋งเนี่ยจะเป็นยางกลุ่มสปอร์ตเป็นหลักซึ่งข้อสำคัญของมันเนี่ยก็คือเรื่องของการทรงตัวครับยางสปอร์ตเนี่ยข้อดีของมันเลยที่เป็นแตกต่างจากยางประเภทนุ่มเงียบก็คือเรื่องของการทรงตัวและความนิ่งในการขับขี่ครับแก้มยางเนี่ยมันบางมันทำให้เกิดการโยนตัวที่น้อยลงพอเกิดการโยนตัวที่น้อยลงเนี่ยมันจะไม่เกิดความนิ่งในการขับขี่เวลาคุณขับไม่ว่าจะเป็นทางตรงหักแซงเข้าโค้งซ้ายขวาตรงนี้มันจะมีการโยนตัวน้อยทำให้คุณน่ะมั่นใจในการขับขี่การทรงตัวดีการขับขี่มันก็จะดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับมันจะไม่เหมือนกับพวกกลุ่มยางคอมฟอร์ตการที่คุณเลือกใช้ยางขอบ18คุณต้องยอมรับได้เลยว่าเฮ้ยยางที่คุณเลือกเนี่ยเป็นยางสปอร์ตนะไม่ได้เน้นความนุ่มเงียบแต่ถามว่าเฮ้ยยางไซส์พวกนี้อย่าง235/458เนี่ยมันมียางนุ่มเงียบเหมือนกันโดยปกติเนี่ยยางตลาดไซส์ขอบ18เนี่ยมันเป็นยางประเภทแบบสปอร์ตบางแบรนด์เนี่ยจะทำยางนุ่มเงียบขึ้นมาเนี่ยราคามันก็เลยจะสูงมากกว่ายางกลุ่มสปอร์ตนะครับสำหรับยางไซส์ขอบ18ของรถเก่งนะครับผมอย่างยางขอบ18สำหรับรถเก่งที่นิยมนะครับอย่างมิชลินไพลอตสปอร์ต5ทุกคนเลือกใช้กันเพราะว่ามันเป็นยางสปอร์ตที่ขับสบายมีเสียงที่เงียบแล้วก็ต่อมาก็เป็น Bridgestone RE 004นะครับอันนี้ก็ป๊อปปูล่ามากส่วนต่อมาอย่างโยโกฮาม่าก็เป็นโยโกฮาม่า V107 นะครับก็เพิ่งออกมาทดแทนตัว V105 นะครับอย่าง Continental Max Contact 6นะครับผมแล้วก็อย่าง Goodyear F1 Sport ยางราคาประหยัดอย่าง Maxxis I Pro นะครับ D-Stone R702 นะครับผมมันก็เป็นยางกลุ่มสปอร์ตทั้งนั้นนะครับแต่ถ้าสมมติว่ายางขอบ18อยากได้นุ่มเงียบเนี่ยเท่าที่ผมรู้นะมันมีแค่บางไซส์นะอย่าง235/458 Michelin Primacy 4 Bridgestone T005A Yokohama V552 พวกนี้ก็จะมีอย่างดันหลอบก็จะมี LM705 แล้วก็อย่าง Goodyear ก็จะมีตัว Comfort Thread ออกมานะครับแต่ว่ายางราคาประหยัดก็จะเป็นยางสปอร์ตทั้งหมดซึ่ง
ผมต้องบอกนิดนึงอย่างที่ผมบอกไปก็คือยางกลุ่มไซส์พวกขอบ18เนี้ยถ้าสมมติว่าคุณต้องการยางนุ่มเงียบราคามันก็จะค่อนข้างสูงมากกว่าแต่ว่าถ้าเป็นทั่วๆไปยางสปอร์ตเนี่ยก็จะราคาสบายกระเป๋าอยู่เหมือนกันนะครับผมเมื่อเปรียบเทียบกันส่วนต่อมายางขอบ18นะครับสำหรับรถ Compact นะครับอย่าง Toyota Cross หรือว่าจะขึ้นมาอีกนิดนึงอย่าง CR-V นะครับก็จะติดขอบ18เหมือนกันแต่ว่าคราวนี้พอเราจะขยับขึ้นมาเป็นรถ Compact หรือรถ SUV เนี่ยมันต้องมีความนุ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่าง Toyota Cross เนี่ยจะติดยางอย่าง225 50 18ครับอย่างตัวนี้นี่ครับเห็นไหม225 50 18อย่าง Toyota Cross เป็นรถรุ่น Compact เนี่ยมันก็จะมีความหนาเพิ่มมากขึ้นพอมันหนาเพิ่มมากขึ้นเนี่ยการให้ตัวมันเน้นความคอมฟอร์ตความนุ่มสบายในการขับขี่แก้มยางก็จะไม่เหมือนไอตัวพวกยางกลุ่มสปอร์ตกลุ่มแรกแล้วเป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างนิยมนะครับ225 50 18แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่ม SUV เนี่ยดูเลยอย่าง235 60 18 SUV อย่างรุ่นแบบ CR-V คือถ้าเพื่อนๆมาดูซีรีส์ยางคืออย่างหนาเลยพอบอกว่าขอบ18เนี่ยคุณต้องดูก่อนแล้วว่าเฮ้ยคุณเป็นรถประเภทไหนนะแล้วคุณเน้นประเภทไหนนะถ้าสมมติว่าคุณเน้นสปอร์ตเป็นกลุ่มเก่งหรือเปล่าพอมาเป็นกลุ่มยาง Compact หรือกลุ่ม SUV คุณก็ต้องรู้แล้วว่าซีรีส์ยางตัวนี้มันเน้นความนุ่มเงียบเนาะโอเคเรามาขยายความกันอีกนิดนึงนะครับสำหรับยางกลุ่ม Compact หรือกลุ่มประเภทของ SUV นะครับด้วยเนื่องจากรถกลุ่มนี้มันต้องการความสบายในการขับขี่ทำให้ผู้ผลิตเนี่ยเลือกใช้ยางในกลุ่มที่ซีรีส์ค่อนข้างหนาเพื่อให้มีความนุ่มมีการให้ตัวเพื่อนๆจะรู้สึกสบายในการใช้งานเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับการทรงตัวมันเทียบเท่ากับยางสปอร์ตในกลุ่มแรกหรือเปล่าแน่นอนครับว่าไม่แน่นอนเวลาการเข้าโค้งหรือว่าการโยนตัวพวกนี้มันก็จะให้ตัวมากกว่าแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยขับด้วยความเร็วอยู่ประมาณสัก120 130ในทางตรงเนี่ยคุณจะรู้สึกสบายเลยแต่เวลาเข้าโค้งคุณลดลงมาเหลือสัก80เนี่ยยางพวกนี้ก็ไม่ได้โยนตัวแบบทำให้คุณแบบเสียการทรงตัวแบบไปเลยนะแล้วก็ใช้งานได้ปกติเหมือนกันนะครับยางป๊อปปูล่านะอย่างมิชลินไพรมาซี่4เดี๋ยวนี้ก็ทำยางกลุ่ม Compact ขึ้นมาหลายๆไซส์นะครับอย่าง225 50 18 235 50 18ถ้าสเต็ปขึ้นไปอย่าง SUV อย่าง CR-V เนี่ยก็จะเป็นรุ่นแบบPrimacy SUV Plus ไปเลยนะครับอย่าง Bridgestone นะครับก็เป็นรุ่น T005A นะครับสำหรับรถ Compact อย่างไซส์225 50 18แต่ว่าตอนนี้นะปัจจุบันนะ Bridgestone นะพัฒนารุ่นใหม่ขึ้นมาชื่อรุ่น Alenza 001ซึ่งรุ่นนี้จริงๆแล้วเนี่ยเหมาะสมจริงๆกับรุ่นรถแบบ Compact กับรถ SUV มากๆนะครับเพราะว่าโครงยางที่แข็งแรงมากขึ้นมีความนิ่งในการขับขี่เพิ่มมากขึ้นนะครับเหมาะสมกับรถ Compact รถ SUV นะครับโยโกฮาม่านะครับ AE61 G058 G056 พูดเยียก็จะเป็นอย่าง Azuran Maggard นะครับผมรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหม่เน้นความถึกทนแล้วก็รีดน้ำได้ดีนะครับรุ่นที่บอกมาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ป๊อปปูล่านะแล้วก็น่าใช้งานจริงๆนะครับผมกลุ่มสุดท้ายนะครับที่คิมอยากจะพูดถึงก็คือกลุ่มของรถกระบะยกสูงหรือว่ากลุ่มแบบ PPV อย่างกลุ่มแบบ Fortuner หรือว่า Mitsubishi Pajero Sport อะไรเงี้ยที่แบบต้องเน้นความลุยด้วยนะครับยางกลุ่มนี้ก็จะเป็นยางกลุ่มที่หนาขึ้นมากว่ากลุ่ม Compact หรือกลุ่ม SUV นะครับแต่ว่ากลุ่มนี้เนี่ยมันจะมีความสำคัญอย่างหนึ่งก็คือมันจะแบ่งประเภทยางอีกนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกดอกยาง HT AT RT MT ได้นะครับ HT เนี่ยก็คือยางที่สำหรับวิ่งบนถนนหลวงทั่วไปเนี่ย 90% แล้วก็ถนนลูกรังนอกถนนเนี่ยประมาณ 10% นะครับแต่ว่าถ้ายาง AT เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นวิ่งในถนนหลวงเนี่ยอยู่ 70% แล้วก็นอกถนน 30% นะครับส่วนยาง RT ลักเทอร์เรนเนี่ยก็วิ่งอยู่ที่ 50% บนถนนหลวง 50% นอกถนนหลวงนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือดอกยาง MT นะครับก็คือวิ่งบนถนนหลวงเนี่ยเพียงแค่ 30% นะครับนอกถนนอยู่ที่ 70% นะครับซึ่งความแตกต่างของยาง HT AT RT MT เนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆมาดูใกล้ๆเนี่ยดอก AT เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นก้อนดอก HT เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นแบบดอกเรียบดอกสร้อยนะครับความแตกต่างของมันจริงๆเนี่ยก็คือเวลาเราวิ่งนอกถนนหลวงเยอะๆเนี่ยมันเจอหินเจอดินเจอทรายอะไรอย่างเงี้ยถ้าดอกยางแบบเรียบๆอ่ะเวลาไปเจอพวกพื้นผิวถนนอย่างนั้นอ่ะมันจะปั่นฟรีเพราะมันไม่มีแรงตะกุยมันจิกกับเนื้อหินเนื้อทรายไม่ได้นะถ้าเป็น AT อย่างเงี้ยสามารถที่จะตะกุยได้ดีมันก็เหมือนกับการออกตัวได้ดีขึ้นเพื่อป้องกันการล้อปั่นฟรีนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับสำหรับรถกระบะหรือว่ารถ PPV นะครับที่ใช้งานกันนะครับเพื่อนๆต้องเลือกดอกยางให้ถูกนะครับว่าหน้างานที่เราใช้งานปัจจุบันเนี่ยมันเหมาะสมกับดอกยางประเภทไหนนะครับอย่างยาง265 60 18นะครับตัวนี้นะครับก็ติดพวกกระบะยกสูงนะครับเห็นไหมแก้มยางซีรีส์ยางจะหนามากให้ความโยนตัวความนุ่มที่เพิ่มมากกว่า
นะครับลักษณะลายดอกยางนะครับนี่ครับลายดอกยาง HT ครับจะเป็นดอกเรียบเน้นเรื่องของการกอดถนนรีดน้ำที่ดีนะครับแล้วก็เสียงค่อนข้างเงียบเป็นตัวอย่างนะครับเป็นดอกยางแบบ AT นะครับก็จะมีลักษณะเป็นก้อนเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่า AT จริงๆนะปัจจุบันนี้มันมีแบบหลายสเต็ปมากเลย AT แบบน้อยๆนะมีการใช้งานอเนกประสงค์ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับก็จะเป็นแบบดอกก้อนน้อยๆหน่อยแล้วก็ขึ้นมาอย่าง BF Bullet KO2 อะไรเงี้ยเป็นดอก AT เหมือนกันแต่ว่าลักษณะก้อนเนี่ยก็จะหนากว่านะครับอันนี้มาตามดูมีตัวอย่างเหมือนกันก็จะเป็นดอก AT อีกประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นลักษณะก้อนที่ค่อนข้างแบบเน้นตะกุยจริงๆอ่ะพอเพื่อนๆเลือกใช้งานจริงๆดอก AT เนี่ยคือข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งคือเนื้อยางครับเนื้อยางของพวกกลุ่มดอก AT RT MT พวกนี้มันจะมีความเหนียวมากกว่าแล้วก็ทนต่อการสึกหรือว่าเวลามันตะกุยเวลาเจอหินบาดอะไรพวกนี้พวกดอก AT พวกนี้ก็จะฉีกขาดได้ยากมากกว่าดอก HT นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยเน้นลุยเน้นอะไรเงี้ยเราไปใช้ดอกยาง HT นะแป๊บเดียวนะดอกยางหายหมดแล้วก็ฉีกขาดหมดแน่นอนยางขอบ 18 ที่ค่อนข้างป๊อปปูล่ามากๆนะครับสำหรับกลุ่มรถกระบะยกสูงหรือกลุ่ม PPV อย่าง Fortuner อย่างอะไรพวกนี้นะครับถ้าเน้นความนุ่มเงียบดอก HT นะก็อย่าง Michelin Primacy SUV Plus นะครับ Bridgestone HL 001นะครับหรือว่าจะเป็นรุ่น D684 เป็นรุ่นแบบมาตรฐานติดรถหรือว่าจะเป็นอย่าง Goodyear Azuran Magard นะครับหรือว่าอย่างยางราคาประหยัด Bridgestone Payak HT 603หรือว่าจะเป็น Maxxis HPM3 นะครับส่วนถ้าสมมติเพื่อนๆเนี่ยใช้ยาง AT ลุยๆเนาะที่ป๊อปปูล่าจริงๆนะMichelin LTX Tail Bridgestone ก็เป็นรุ่น Dueler AT 002นะครับมาแทน Dueler AT 001แต่ว่าเพื่อนๆที่ใช้ยาง AT ไซส์เล็กๆขอบ15อะไรเงี้ยก็อาจจะไม่มีตอบโจทย์แต่ว่า AT 002เนี่ยก็จะทำไซส์245/7016 265/7016 265/657 265/68 265/50/20ก็จะค่อนข้างครอบคลุมในกลุ่มรถกระบะยกสูงไปเลยนะครับผมแล้วก็เราลงมาอย่าง Yokohama G015 อย่าง Goodyear Silentech AT หรือว่าจะเป็น Dunlop Grantech AT5 นะครับแล้วก็ยางราคาประหยัดนะครับอย่าง Bridgestone AT 411หรือว่า Maxxis AT 700นะครับผมส่วน RT เนี่ยนะวันนี้น่าจะมีแค่เท่าที่ผมเห็นน่าจะมีตัวโย RT ตัวเดียวแล้วก็ MT เนี่ยโอ้โหไม่ค่อยป๊อปปูล่าเท่าไหร่สำหรับทางที่นี่นะเพื่อนๆลองเลือกกันดูนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับสำหรับยางขอบ18นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับอย่างแรกเลยเพื่อนๆต้องรู้ว่ารถเราไม่ใช่แค่ขอบ18นะเราต้องรู้ไซส์ด้วยว่ารถเราเนี่ยเป็นรถเก๋งรถคอมแพครถ SUV หรือรถกระบะยกสูงนะเราจะได้เลือกยางถูกว่าเราเป็นอยู่กลุ่มไหนถ้าเพื่อนๆเนี่ยงงสับสนอยู่ว่าใช้ยางรุ่นไหนดีหรือว่าเราไม่รู้จริงๆว่าเราจะใช้ยางแบบประเภทไหนที่เหมาะสมกับรถของเราเนี่ยแพลตฟอร์มไทยบิดเราเนี่ยก็เป็นที่ตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆแน่นอนครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาที่แพลตฟอร์มไทยบิดของเรานะครับสอบถามกับแอดมินของเรานะครับแอดมินของเราก็จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในด้านของความปลอดภัยนะครับแล้วก็ value ที่มันคุ้มค่าเหมาะสมกับราคามากที่สุดนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสะดวกสบายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับยังไงนะครับวันนี้คิมก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ติดตามช่องไทยบิดของเรานะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีเมมเบอร์แล้วนะครับแล้วเพื่อนๆสามารถกดซุปเปอร์แตงให้กับ Thai Bit Channel ของเราได้นะครับยังไงนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ